มาครับสวัสดีครับ FC สุภูสุคนครับสุบอลสุแจมื้อนี้พบพ่อกับไปรุดีเช่นเคยครับบรรยากาศอยู่ตลาดของสดๆอู้กุ้งสดเลยของสดหาแนวอยู่แนวกินลงใหม่ๆเลยต้นสดๆนี่เราหาซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกเด้อครับไปตำอาหารทะเลอาหารปลานะครับไม่ออกกำลังสับหมูสับไก่อยู่ครับสับไก่สับหมูบรรยากาศลูกค้าเขาเต็มร้านแล้วมื้อนี้หินหินเราดีหินคนเขาเนาะบ้านอยู่เขาไงกลับด้านใครสนใจเจ๊วอนมาซื้อได้นะจ๊ะนี่ต้มตำแซ่บไก่ก็อร่อยปลาก็แซ่บแซ่บทุกอย่างไม่ได้ลองรู้นะจ๊ะนี่เป็นการขายค่ะดูลูกค้าเพียงนะคะพูดอยากขายไม่มีค่ะแบบว่าพูดแบบว่าอันนั้นเป็นการแบบบ้านๆ บรรยากาศยามเช้าเด้อครับปลาดุกเพิ่นกำลังลงปลาดุกแล้วเด้อครับปลาดุกถ่าจังหน่อยเด้อครับไกลกับเมิดแล้วบรรยากาศวันอาทิตย์ลูกค้าหลายรอคิวทะเลไม่มีคนเลยครับตอนเนี้ยไม่ส่งแข่งเอา สายทะเล เงียบ เขาเล่นเหมือนเดิมแหล้ว เลยตอนนี้ เขาเล่นเหมือนเดิมแต่ถ้าคนจะเล่น ไม่ไหวแล้วมั้งปวดไปหมด หนาวเออ หมดไปหมดใช่ไหม โหดไปหมด เขาบอกว่าลองไปเล่นดูแต่ตอนนี้ลมกำลังโกรธขนาดแค่นี้ยังเขียวไปหมดแล้วเนี่ยกลับด้านแล้วเหลืองงามอร่อยนะ504ปลาไก่นี่มีแต่หมูกับปลาดุก